วันนี้เรามีมุมมองจากอนาคตของชาติตัวน้อยๆนะครับที่จะมาช่วยร่วมแบ่งปันประสบการณ์นะครับห้องเรียนในฝันของเขาค่ะและอนาคตของชาติคนนี้นะคะก็เป็นลูกศิษย์ของคุณครูพัญชิตาสิริโชติวรานนท์นะคะซึ่งเป็นหนึ่งในคุณครูของโครงการ Teach for Thailand ปัจจุบันคุณครูพัญชิตาเนี่ยสอนอยู่ที่โรงเรียนวัดอ่างแก้วซึ่งก็เป็นโรงเรียนในชุมชนย่านบางหว้าในกทมนี่เองนะคะในกทมนี้ก็มีอยู่14โรงเรียนใช่ไหมคะทีนี้อยากจะขอเชิญขึ้นมาเลยดีไหมขอเชิญพบกับลูกศิษย์ของคุณครูพัญชิตานะครับเด็กหญิงจารุวรรณสิงห์งอยและเด็กหญิงวิมลชดาพิทักษ์หมู่แล้วก็มุมมองของเขาได้เลยครับช่วยปรบมือต้อนรับน้องด้วยค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงวิมลชดาพิทักษ์หมู่นะคะกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2โรงเรียนวัดอ่างแก้วจีปานขำค่ะวันนี้นะคะหนูอยากที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวห้องเรียนในฝันคุณครูในฝันในความคิดของหนูนะคะหนูอยากได้คุณครูที่ใจดีเก่งสอนรู้เรื่องเรียนด้วยแล้วสนุกหรืออาจจะมีการสอดแทรกเกมเข้าไปในบทเรียนนั้นๆเพื่อไม่ทำให้การเรียนนั้นน่าเบื่อจนเกินไปค่ะและอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะคะหนูอยากได้คุณครูที่มีเหตุผลค่ะมีเหตุผลพอที่จะรับฟังเหตุผลของหนูก่อนที่จะทำโทษหรือตีอะไรนะคะเหมือนกับที่ครูทรายครูการและคุณครูท่านอื่นๆทำค่ะเขาได้สอนให้หนูนั้นเป็นคนเก่งเป็นคนดีและยังให้โอกาสหนูในหลายๆเรื่องหลายๆด้านเช่นการพาหนูไปทัศนศึกษาที่องค์กรนาซาได้มาจัดนิทรรศการที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกค่ะและยังมีการเรียนการสอนที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครหนูจึงอยากให้พี่ๆทุกคนนะคะที่มีความใฝ่ฝันอยากที่จะประกอบอาชีพคุณครูได้เข้ามาสอนหนูสอนเพื่อนๆของหนูให้มีความสุขสนุกกับการเรียนการสอนเพราะการเรียนหนังสือนั้นไม่ใช่แค่การเรียนธรรมดาค่ะแต่จะต้องเป็นการเรียนที่มีคุณภาพและดีด้วยเพราะอย่าลืมนะคะว่าเด็กๆอย่างพวกหนูในวันนี้ก็จะต้องเติบโตไปพัฒนาชาติบ้านเมืองในวันข้างหน้าค่ะถ้าเด็กๆอย่างพวกหนูขาดการเรียนการสอนที่ดีและมีคุณภาพนะคะทุกคนคิดว่าในอนาคตบ้านเมืองของเราจะเป็นยังไงบ้างคะแต่สำหรับหนูนะคะหนูคิดว่าถ้าบ้านเมืองของเราขาดการเรียนการสอนที่ดีและมีคุณภาพบ้านเมืองของเราในอนาคตเนี่ยก็จะไม่มีการพัฒนาค่ะหลายๆคนนะคะก็คงทราบกันดีแล้วว่าหลายๆประเทศในอาเซียนของเราเนี่ยได้มีการพัฒนาการศึกษากันไปหมดแล้วแต่ประเทศของเรานั้นพอเวลามีคนเรียนดีเรียนเก่งเวลาเรียนจบไปแล้วเนี่ยก็จะมีบริษัทดีๆเงินเดือนสูงๆมารับตัวไปทำงานหมดทำให้คนดีๆเก่งๆเหล่านี้ไม่มีโอกาสที่จะมาเป็นครูซึ่งเป็นอาชีพที่เป็นตัวกำหนดอนาคตของประเทศชาติหนูจึงอยากให้คนดีๆเก่งๆเหล่านี้ได้เสียสละเวลามาสักนิดนึงเพื่อมาสอนพวกหนูสอนเพื่อนๆทุกคนให้มีความสุขกับการเรียนฉลาดแข็งแรงรู้เรื่องทุกอย่างนะคะให้เหมือนคนอื่นๆเขาเพื่ออนาคตของหนูและอนาคตของประเทศชาติไม่ให้ด้อยไปกว่าประเทศอื่นค่ะขอบคุณค่ะและหนูก็ยังมีเพื่อนอีก1คนนะคะที่เขาจะมาบอกเล่าเรื่องราวห้องเรียนในฝันของเขาขอเชิญเด็กหญิงจารุวรรณสิงห์น้อยขอเสียงตบมือด้วยค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงจารุวรรณสิงห์งอยนะคะกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2โรงเรียนวัดอ่างแก้วจีปานคำค่ะทุกท่านเชื่อไหมคะว่าทุกท่านณที่นี้ก็สามารถเป็นฮีโร่ได้แต่ละคนก็ต้องมีฮีโร่ที่มีคุณลักษณะที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะแต่สำหรับหนูในความคิดของหนูนะคะฮีโร่ของหนูต้องเป็นคนที่มีความพยายามความอดทนความเข้มแข็งและกล้าที่จะแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมาเพื่อช่วยกันที่จะเข้ามาพัฒนาสังคมและประเทศชาติให้ดีขึ้นให้เจริญก้าวหน้าเท่าทันกับประเทศอื่นๆนี่แหละค่ะคือฮีโร่ที่หนูต้องการที่จะมาพัฒนาสังคมให้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะสิ่งที่หนูได้กล่าวไปในเบื้องต้นนะคะทุกท่านพอจะทราบหรือไม่คะว่าฮีโร่ที่หนูได้กล่าวไปเขาเป็นใครเขามาจากไหนพอจะทราบไหมคะงั้นหนูขอเฉลยเลยนะคะฮีโร่คนนั้นก็คือครูผู้เป็นผู้ให้ครูผู้ทำให้ศิษย์ถึงฝั่งฝันครูผู้ทำให้ศิษย์มีอนาคตที่สดใส
สำหรับหนูนะคะครูเป็นแรงผลักดันและเป็นแรงบันดาลใจทำให้หนูได้รู้ถึงตัวตนของตัวเองว่ามีความสามารถในด้านใดจนทำให้หนูเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงการกล่าวสุนทรพจน์นี่แหละค่ะคือความภาคภูมิใจส่วนอีกความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งนะคะคือการเปลี่ยนแปลงจากคนธรรมดาของหนูที่เป็นคนที่ไม่เก่งอะไรเลยจนกลายเป็นคนที่มีความสามารถเนื่องมาจากได้รับการฝึกฝนและประสบการณ์จากคุณครูหนูต้องขอบคุณคุณครูที่มาจากโครงการ Teach for Thailand และคุณครูทุกท่านที่อยู่ในโรงเรียนค่ะและสุดท้ายนี้นะคะหนูก็ขออภัยค่ะหนูก็อยากจะขอเรียนเชิญพี่ๆทุกท่านนะคะที่มีความเก่งและมีความสามารถเข้ามาช่วยกันพัฒนาสังคมมาสอนพวกหนูต้องการคุณครูที่มีความจริงใจในการเรียนมีความมุ่งมั่นในการสอนซึ่งพวกหนูก็สามารถนำความรู้จากที่คุณครูได้สอนไปบอกต่อคนอื่นๆและไปพัฒนาประเทศได้ค่ะถือได้ว่าอาชีพครูนั้นเป็นอาชีพที่กำหนดอนาคตของชาติอย่างแท้จริงค่ะขอบคุณค่ะ